วัสดีครับแอนดี้มิสเตอร์ครีมนะครับตอนนี้อยู่ในงาน The Fluffy Galaxy นะครับก็แรงบันดาลใจของงานนี้ก็คือจริงๆแล้วด้วยความที่ Open House มันมีความโคซี่เนาะแล้วงานผมมีความสีสันนี้ผมก็พยายามจะเบลนแต่ว่าก็อยากให้มันคอนทราสต์ด้วยในเวลาเดียวกันครับแล้วก็อยากจะพูดถึงความแบบ nostalgic ของงานด้วยครับเพราะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนมาดูมาแชร์ประสบการณ์นี้ด้วยกันนะครับก็งานจะมีจนถึง1 มาร์ชนะครับก็อยากให้มาลองดูครับ